มากินข้าวกับกิ๊กเหรอคะ ว้าว น้ำพิมพ์พี่พีไอปีลายนี่เสร็จเฮ้ยทำไมพี่สวยจังวะก้า สวยมากเลยเหรอ โทรศัพท์นี่หล่อพี่สวยมากเลยอ่ะน้องพิมพ์จะกินอะไรอ่ะ อันนี้มาบอกปิ๊งก็ว่าลองส่งได้เดี๋ยวสั่งเพิ่มอีก สั่งเพิ่มเลยไม่ต้องห่วงกินต่อเนื่องเดี๋ยวพี่จ่ายเองเนาะจับมือเองก็ได้ เดี๋ยวเอาน้องเอาตัวเล็กมาด้วยดิจานหนึ่ง เอาจานใหญ่ไหม ข้าวผัดเหรอ นี่หอยแครงนะคะ มีข้าวผัดด้วยค่ะพิมพ์ชอบกินหอยใช่ไหม ใช่ของมาร์กลิส อันนี้หอยตัวโตนะคะ ตัวละ85 บาท ยังมาไม่หมด พี่กินแค่นี้คิดว่าจะอิ่มไหมคะ ไม่อิ่มค่ะต้องเพิ่มไม่อิ่มนะคะต้องเพิ่มค่ะหอยตัวโตต้องเพิ่มอีกจานนึงนะคะ กินตักน้อยไปไหม ตัวอ้วนตัวหัวไม่ได้ ช่างมันเฮ้ย อุ้ยสามีนั่งตรงๆหน่อยสิ สามีแห่งชาติเธอเองไม่ตัดข้าวให้พี่เขาด้วยเหรอ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ ปลาช่อนอะไรปลา แกงส้มแปะ แกงส้มปลาช่อนไปจ้ะ เราไปตัดเนาะเขาจะใส่ไฟอะไรอีกไหมอ่ะ นี่แหละไฟนี่แหละ ตรงนั้นเราไม่ใส่หรอมั้ง ตัดไปเลยนะ ตักเลยอันนี้ต้มยำปะ ต้มย ต้มยำค่ะต้มยำบรรยากาศดี ใหญ่นะคะ ใส่เครื่องเลยค่ะ ำเจ๊ก็เกลือน้อยๆอะไร เดี๋ยวออกไปซื้อไอ้นี่หน่อยลำไยว่ะนี่เต็งรู้ไหมที่เขามาใส่นะสวนของเขาเลยนะไม่ใช่ไอ้ สดนี่เหรอ เขาปลูกอยู่นี่แหละอามีมาแล้วคุณจะถ่ายรูปส่งให้ดูแล้วจะเสียดาย ไม่ใช่บอกว่า ตามทำลายจิตใจเมียราคือจดนอนมา ล่าสุดเขาบอกทำไมแก่จัง คำใหญ่ๆนะคะ ตักได้ไหมคะ ได้ ตัวใหญ่แล้ว โอ้ อร่อยไหมคะ มาแล้วขออะไรได้ก็เป็นอย่าง
นกกระจอกเทศนะคะเริ่มประมาณมันมาอวดให้ลูกสาวตัวมันเล่นเรือมันลูกใหญ่จังอินเทอร์เน็ตเลยว่างเลยคนสวย เขาต้องว่างอยู่ฝั่งขวา